หากคุณทิ้งนิวเคลียร์ลงในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นมันน่าจะละลายก่อนที่มันจะระเบิดแต่ถ้านิวเคลียร์ถูกส่งไปยังห้องแมกมาและหมดเวลาแล้วการระเบิดที่รุนแรงอาจทำให้ลาวาเป็นไอได้ทำให้มันกลายเป็นก๊าซที่ร้อนจัดไอลาวานี้จะขยายตัวอย่างรวดเร็วทำให้เกิดคลื่นแรงดันมหาศาลการระเบิดจะส่งหินหลอมเหลวเท่าและก๊าซสูงสู่ชั้นบรรยากาศ